สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมหน้าชาวเล็กรถครับนี่พาจันแห้งมาเกี่ยวข้าวหนีฝนหนีน้ำหนีพายุอีลูกที่จะเข้าวันที่15เนี่ยไม่มาดูข้าวเปล่าข้าวเขาดีมากเลยรอบนึงยังไม่จบเลยฮะครึ่งอุ้มไปแล้วข้าวไหลดีมากครับ
ตันฮะท่อคีรีตันครับ